Ancient Amulet Analysis มือวิทยาศาสตร์พบกับศรัทธาเราจะพาคุณมองพระเครื่องในมุมที่สายตาเพียงอย่างเดียวอาจมองไม่เห็นผ่านหลักฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อค้นหาว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากำลังบอกอะไรกับเรา Ancient Amulet Analysis by SEM and AI The naked eye misses this สายตาของคุณมองข้ามสิ่งนี้ลองมองพื้นผิวโลหะชิ้นหนึ่งค่ะด้วยตาเปล่าเราอาจเห็นเพียงพื้นผิวธรรมดาเห็นสีเห็นรอยเห็นความขรุขระบางส่วนและเราอาจคิดว่าสิ่งที่มองเห็นอยู่นั้นคือรายละเอียดทั้งหมดที่พื้นผิวมีแต่ถ้าเราสามารถเข้าไปใกล้กว่านี้ล่ะใกล้ขึ้นอีกนิดและใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนรายละเอียดที่ตาของมนุษย์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เริ่มปรากฏขึ้นพื้นผิวที่เคยดูเรียบอาจไม่ได้เรียบเลยบริเวณที่เคยดูเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันอาจเต็มไปด้วยโครงสร้างขนาดเล็กมีความสูงต่ำมีพื้นผิวมีขอบเขตและมีรายละเอียดที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่นี่คือโลกที่มีอยู่บนวัตถุตลอดเวลาเพียงแต่ดวงตาของเราไม่สามารถมองเห็นมันได้และในการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่คำถามแรกของซีซั่นนี้จึงไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่คือเราจะมองเห็นมันได้อย่างไรเพราะก่อนที่เราจะวิเคราะห์ก่อนที่จะอธิบายและก่อนที่จะสร้างข้อสรุปเราต้องสามารถเห็นหลักฐานก่อน There is more to see ยังมีสิ่งให้มองเห็นอีกมากกว่านี้ทำไมเราถึงมองไม่เห็นรายละเอียดเหล่านั้นคะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามองไม่ดีพอแต่เป็นเพราะเครื่องมือในการมองทุกชนิดมีข้อจำกัดเมื่อวัตถุสองรายละเอียดอยู่ใกล้กันมากเกินไปสายตาของเราอาจไม่สามารถแยกมันออกจากกันได้แม้เราจะใช้กล้องช่วยขยายการขยายภาพเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นรายละเอียดใหม่ได้ไม่สิ้นสุดเพราะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือความละเอียดในการแยกรายละเอียดหรือความสามารถในการแยกรายละเอียดที่อยู่ใกล้กันลองคิดง่ายๆค่ะถ้าเรานำภาพที่มีรายละเอียดไม่พอมาขยายให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายสิ่งที่ได้อาจเป็นเพียงภาพเดิมที่ใหญ่ขึ้นไม่ใช่รายละเอียดใหม่นี่คือเหตุผลที่เมื่อเราต้องการศึกษาพื้นผิวในระดับที่เล็กมากกล้องทาดาอาจไม่เพียงพอเราต้องการวิธีสังเกตอีกแบบหนึ่งวิธีที่สามารถเปิดรายละเอียดในระดับที่สายตาและการมองแบบเดิมเริ่มไปไม่ถึงดังนั้นคำถามจึงเปลี่ยนจากเราขยายได้มากแค่ไหนไปเป็นเราสามารถแยกรายละเอียดได้เล็กแค่ไหนนี่คือเหตุผลที่ resolution มีความสำคัญเพราะ seeing depends on resolution การมองเห็นขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือมาทำความรู้จักกับ SEM กันค่ะ SEM ย่อมาจาก Scanning Electron Microscope กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดหรือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดชื่ออาจฟังดูซับซ้อนแต่สำหรับตอนนี้ขอให้จำแนวคิดง่ายๆเพียงอย่างเดียวก่อนค่ะ SEM เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสังเกตพื้นผิวในรายละเอียดที่เล็กมากแทนที่จะมองวัตถุแบบเดียวกับที่ตาของเรามอง SEM ใช้อิเล็กตรอนในการตรวจสอบพื้นผิวและจาก Interaction ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับตัวอย่างเราสามารถสร้างข้อมูลที่ช่วยให้เห็นรายละเอียดของพื้นผิวในระดับที่การมองแบบธรรมดาเข้าไม่ถึงแต่ในเอพิโซดนี้เรายังไม่จำเป็นต้องรู้ว่า Electron Interaction ปฏิกิริยาระหว่างลำอิเล็กตรอนกับตัวอย่างทุกชนิดทำงานอย่างไรยังไม่ต้องรู้ดีเทคเตอร์ตัวตรวจจับสัญญาณและยังไม่ต้องรู้ฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเรื่องเหล่านั้นเราจะค่อยๆเปิดในตอนต่อไปตอนนี้สิ่งที่ต้องจำคือ
SEM ไม่ได้ถูกนำเข้ามาเพื่อให้คำตอบ มันถูกนำเข้ามาเพื่อทำสิ่งที่เกิดก่อนคำตอบ คือการสังเกต มันเปิดหน้าต่างให้เราเห็นพื้นผิวในอีกระดับหนึ่ง และทันทีที่หน้าต่างนั้นเปิด คำถามใหม่ก็สามารถเริ่มต้นได้ SEM observe surfaces SEM สังเกตพื้นผิว แต่คำว่า scanning ในชื่อ SEM มีความหมายค่ะ เพราะ SEM ไม่ได้สร้างภาพเหมือนกล้องถ่ายรูปทั่วไป กล้องทั่วไปทำให้เราคุ้นเคยกับแนวคิดว่า กดชัตเตอร์ แล้วได้ภาพหนึ่งภาพ แต่ SEM ใช้วิธีต่างออกไป แนวคิดพื้นฐานคือลำอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ สแกนไปตามพื้นผิว ทีละตำแหน่ง ทีละบริเวณ เหมือนกับการอ่านพื้นที่อย่างเป็นระบบ เมื่ออิเล็กตรอนไปทำปฏิกิริยากับพื้นผิว ระบบจะได้รับสัญญาณจากตำแหน่งนั้น จากนั้นเลื่อนไปตำแหน่งถัดไปและทำซ้ำจนข้อมูลจากตำแหน่งจำนวนมากถูกประกอบเข้าด้วยกันเป็นภาพ ดังนั้นภาพ SEM ที่เราเห็นไม่ได้เกิดจากการถ่ายแบบกล้องทั่วไป แต่มันถูกสร้างขึ้นจากการสแกน ตรงนี้ยังไม่ต้องจำรายละเอียดทางฟิสิกส์ค่ะ สิ่งสำคัญคือให้เห็นภาพในใจว่า scan signal image และแนวคิดนี้จะสำคัญมากในตอนถัดไป เพราะเมื่อเราเข้าใจว่า SEM สร้างภาพอย่างไร เราจะเริ่มเข้าใจด้วยว่า รายละเอียด ความสว่าง และลักษณะต่างๆ ที่ปรากฏบนภาพมาจากไหน แต่สำหรับตอนนี้จำเพียงว่า SEM builds images by scanning SEM สร้างภาพด้วยกระบวนการสแกน see the surface มองเห็นพื้นผิว และหลังจาก5สไลด์แรก มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้เราจำไว้ก่อนเดินต่อค่ะ เมื่อเรามองภาพ SEM สิ่งแรกที่เรากำลังศึกษา คือ surface พื้นผิว เราสามารถเริ่มสังเกตว่า พื้นผิวเรียบหรือหยาบ มีบริเวณสูงต่ำหรือไม่ มีรูปร่างแบบใด มีขอบ มีหลุม มีรอย หรือมี structures ขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า สิ่งเหล่านี้เรียกรวมๆในบริบทนี้ว่า morphology สันฐานวิทยา หรือลักษณะรูปร่างและสันฐานของสิ่งที่เรากำลังสังเกต แต่ตรงนี้มีหลักสำคัญมากค่ะ SEM ทำให้เราเห็น morphology ไม่ได้หมายความว่าเพียงเห็นรูปร่าง เราจะรู้ทันทีว่ามันคืออะไร เราไม่ควรมองฟีเจอร์ ลักษณะเด่นที่สังเกตพบ 1. แล้วรีบตั้งชื่อสาร ไม่ควรเห็นแพทเทิร์น รูปแบบ แล้วรีบสร้าง origin ที่มาหรือสาเหตุ และไม่ควรเห็นพื้นผิวที่ดูเก่า แล้วรีบสรุปอายุ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ observe สังเกต บันทึกสิ่งที่เห็นให้ตรงกับภาพ แล้วค่อยถามว่า เราต้องการ evidence หลักฐานอะไรเพิ่มเพื่อเข้าใจสิ่งนั้น นี่คือแนวคิดที่จะเดินต่อไปกับเราตลอดทั้งซีซั่น observation comes first การสังเกตต้องมาก่อน เพราะ SEM ไม่ได้บอกเราว่าเราควรเชื่ออะไร มันเปิดโอกาสให้เรามองหลักฐานให้ละเอียดขึ้น SEM reveals morphology SEM เผยให้เห็นสันฐานวิทยาของพื้นผิว เมื่อเราเริ่มดูภาพจาก SEM สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือวิธีมองภาพค่ะ เพราะเราอาจคุ้นเคยกับภาพถ่ายทั่วไปที่ใช้สีช่วยบอกข้อมูล สีแดง สีเขียว สีน้ำตาล หรือความแตกต่างของสีบนพื้นผิว แต่ในเอพิโซดนี้สิ่งที่เราต้องการให้ความสนใจไม่ใช่ color สี แต่คือ shape รูปร่าง ลองมองพื้นผิวตรงหน้าโดยไม่รีบถามว่ามันเป็นสารอะไร เราสามารถเริ่มจากคำถามง่ายๆ เช่น บริเวณไหนดูสูง บริเวณไหนดูต่ำ ตรงไหนขรุขระ ตรงไหนเรียบกว่า มีสัน มีร่อง มีขอบ หรือมีโครงสร้างที่รูปร่างแตกต่างจากบริเวณรอบข้างหรือไม่ สิ่งที่เรากำลังฝึกสังเกตเรียกว่า morphology สันฐานวิทยา หรือลักษณะรูปร่างและโครงสร้างของพื้นผิว
และนี่เป็นเหตุผลที่ SEM ไม่ควรถูกเข้าใจว่าเป็นเพียงกล้องถ่ายภาพที่ขยายได้มาก คุณค่าของมันอยู่ที่การทำให้รายละเอียดของ structure โครงสร้าง ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน กลายเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตและบันทึกได้ แต่จำไว้นะคะ การเห็นเชฟยังไม่ได้บอกว่าเชฟนั้นเกิดจากอะไร ตอนนี้หน้าที่ของเราคือ มองให้เห็นก่อน จากนั้นจึงค่อยสร้างคำถาม เพราะใน SEM morphology matters สันฐานวิทยาหรือรูปร่างพื้นผิวมีความสำคัญ Look closer มองใกล้ขึ้นไปอีกนิด ทีนี้ลองนึกถึงพื้นผิวโลหะที่ดูเรียบด้วยตาเปล่าค่ะ ถ้าเรามองจากระยะปกติ เราอาจเรียกมันว่า smooth เรียบ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ขึ้นคำว่าเรียบอาจเริ่มเปลี่ยนความหมาย เราอาจพบความสูงต่ำเล็กๆ ร่อง สัน พื้นผิวหยาบ หรือแพทเทิร์นรูปแบบที่ตาเปล่าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ และเมื่อขยายเข้าไปอีก สิ่งที่เคยดูเป็นพื้นผิวเดียวกัน อาจกลายเป็นแลนด์สเคปภูมิทัศน์เชิงพื้นผิวที่เต็มไปด้วยรายละเอียด นี่คือเหตุผลที่มาสเตอร์ใช้ประโยคว่า smooth is relative ความเรียบเป็นสิ่งสัมพัทธ์ขึ้นอยู่กับสเกลที่มองคำว่าเรียบขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังมองในสเกลหรือระดับการมองไหน สิ่งที่ดูเรียบในระดับมิลลิเมตรอาจไม่เรียบในระดับที่เล็กลง และนี่คือคุณค่าของการเปลี่ยนสเกลในการสังเกตค่ะ เราไม่ได้เพียงทำให้ของเดิมใหญ่ขึ้น แต่กำลังเปิดรายละเอียดที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเข้าใกล้พื้นผิวมากขึ้นคำถามก็สามารถละเอียดขึ้นตาม จาก surface พื้นผิว ไปสู่ texture เนื้อผิว และจาก texture เราอาจเริ่มพบฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบที่เล็กกว่านั้นอีก เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าพื้นผิวเรียบอาจเป็นเพียงผลจากการที่เรายังมองไม่ใกล้พอ Look closer มองใกล้เข้าไปอีก See the details มองเห็นรายละเอียด และเมื่อเราเข้าไปใกล้พอสิ่งที่เคยซ่อนอยู่ก็เริ่มปรากฏค่ะ นี่คือหนึ่งในความสามารถสำคัญของ SEM See the details บนพื้นผิวที่ตาเปล่าอาจเห็นเพียงรอยเล็กๆ เมื่อเข้าไปดูในระดับที่ละเอียดขึ้น เราอาจเริ่มแยกฟีเจอร์หรือลักษณะเด่นที่สังเกตพบออกจากกันได้มาสเตอร์ยกตัวอย่างไว้ 3 ลักษณะ รอยแตกเล็กๆ หลุม และเส้นละเอียด สิ่งเหล่านี้เรียกรวมในช่วงนี้ได้ว่า micro features หรือรายละเอียดขนาดเล็กบนพื้นผิวที่เราไม่สามารถสังเกตได้ชัดจากการมองปกติ แต่ตรงนี้มีหลักสำคัญมากค่ะ เมื่อเราเห็นรอยแตก เรายังไม่จำเป็นต้องรู้ทันทีว่ามันเกิดจากอะไร เมื่อเห็นหลุม เรายังไม่ควรรีบสรุปว่ามันเกิดจากกระบวนการใด และเมื่อเห็นเส้น รูปร่างเพียงอย่างเดียวยังไม่ได้พิสูจน์ origin สิ่งแรกที่เราทำคือ บันทึกว่ามันมีอยู่ ดูตำแหน่ง ดูรูปร่าง ดูขนาดเชิงเปรียบเทียบ และดูความสัมพันธ์กับบริเวณรอบข้าง จากนั้นฟีเจอร์เหล่านี้จึงสามารถกลายเป็นคำถามสำหรับการวิเคราะห์ต่อ นี่คือความแตกต่างระหว่างการเห็นรายละเอียดกับการอธิบายรายละเอียด ตอนนี้ SEM ทำหน้าที่แรกก่อน มันทำให้ hidden becomes visible เพราะ SEM reveals micro features SEM เผยให้เห็นลักษณะเด่นระดับจุลภาค Shape is evidence รูปร่างคือหลักฐาน แต่สิ่งที่เราเห็นใน SEM ไม่ได้มีคุณค่าเพียงเพราะมันดูแปลกหรือสวยงามค่ะ รูปร่างของพื้นผิวสามารถเป็น evidence หลักฐาน
นี่คือจุดที่วิธีมองภาพต้องเปลี่ยนอีกครั้ง จากการดูภาพไปสู่การสังเกตหลักฐาน ถ้าเราพบฟีเจอร์หรือลักษณะเด่นที่สังเกตพบหนึ่ง เราไม่ควรถามทันทีว่ามันคืออะไร แต่สามารถเริ่มจากคำถามที่ evidence ตอบได้ก่อน มันมีรูปร่างแบบไหน พบเพียงบริเวณเดียวหรือหลายบริเวณ ขอบเขตของมันอยู่ตรงไหน มันต่อเนื่องหรือแยกออกจากกัน และพื้นที่รอบข้างเหมือนหรือต่างอย่างไร คำถามเหล่านี้ไม่ได้สร้าง conclusion ค่ะ มันสร้าง observation การสังเกต และ observation ที่บันทึกอย่างเป็นระบบ สามารถกลายเป็นฐานสำหรับ evidence ประเภทอื่นในขั้นต่อไป นี่คือเหตุผลที่คำว่า shape is evidence รูปร่างคือหลักฐาน ไม่ได้หมายความว่า shape พิสูจน์ origin ได้ ตรงกันข้าม มาสเตอร์กำกับไว้อย่างชัดเจนว่า observe before interpreting สังเกตก่อนตีความ ดังนั้น morphology เป็นข้อมูล แต่ข้อมูลนั้นต้องถูกเก็บไว้ในขอบเขตของสิ่งที่ภาพแสดงจริง เราเห็น เราบันทึก เราเปรียบเทียบ แล้วจึงถามว่า ต้องมี evidence อะไรอีก จึงจะเข้าใจสิ่งที่เห็นได้มากขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของ evidence first thinking แนวคิดหลักฐานมาก่อน เพราะ morphology contains information สันฐานวิทยาบรรจุข้อมูลอยู่ในตัวเอง First observe สังเกตก่อนเป็นอันดับแรก นี่คือบทสรุปของสิ่งที่เราเรียนรู้มาถึงตรงนี้ค่ะ ก่อนจะถามว่า วัตถุประกอบด้วยอะไร ก่อนจะถามว่าฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบ เกิดขึ้นจากกระบวนการไหน และก่อนจะถามว่า สิ่งที่เห็นกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับประวัติของวัสดุ ขั้นแรกคือ first observe สังเกตก่อนเป็นอันดับแรก SEM ทำให้เรามองเห็นพื้นผิวในระดับที่ละเอียดขึ้น เราเริ่มเห็น texture เนื้อผิว เห็น micro features ลักษณะเด่นระดับจุลภาค และเริ่มบันทึก morphology สันฐานวิทยา แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการวิเคราะห์ นี่เป็น distinction ข้อแตกต่างที่สำคัญมากสำหรับซีซั่น1ค่ะ เพราะในตอนต่อๆไป เราจะค่อยๆเพิ่ม evidence หลักฐาน และความเข้าใจทีละชั้น แต่ถ้า observation การสังเกต แรกไม่ถูกต้อง หรือเราเติมคำอธิบายลงไปก่อนที่ evidence จะมาถึง ขั้นตอนที่ตามมาก็สามารถเดินผิดทิศได้ตั้งแต่ต้น ดังนั้นนิสัยแรกที่เราต้องสร้างคือ เมื่อเห็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ อย่าเพิ่งเดา มองก่อน บันทึกก่อน ตั้งคำถามก่อน แล้วจึงหาหลักฐานที่เหมาะสมมาช่วยตอบ นี่คือเหตุผลที่ scientific investigation การสืบสวนทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เริ่มจากความมั่นใจ มันเริ่มจากการสังเกตอย่างมีวินัย จาก human vision resolution SEM scanning surface shape texture micro features morphology evidence and observation การสืบสวนที่แท้จริงจึงสามารถเริ่มต้นได้ understanding begins here เพราะ observation precedes explanation การสังเกตเกิดขึ้นก่อนการอธิบาย Every surface has a story ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่า SEM สามารถเปิดรายละเอียดของพื้นผิวที่ตาเปล่ามองไม่เห็น แต่ขั้นต่อไปคือ เราจะมองรายละเอียดเหล่านั้นอย่างไร ลองมองพื้นผิวในภาพนี้ค่ะ บางบริเวณดูเรียบกว่า บางบริเวณหยาบกว่า บางส่วนมีร่อง มีหลุม มีขอบเขต และมีฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบที่แตกต่างจากพื้นที่รอบข้าง รายละเอียดเหล่านี้ทำให้พื้นผิวไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังของวัตถุ มันสามารถเก็บร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้นกับพื้นผิวเอาไว้ นี่คือความหมายของประโยค Every surface has a story แต่คำว่า story เรื่องราวตรงนี้ต้องระวังค่ะ
เราไม่ได้หมายความว่าเพียงเห็นพื้นผิวแล้ว เราจะสามารถเล่าประวัติทั้งหมดของวัตถุได้ทันที สิ่งที่ SEM ให้เราก่อนคือ ร่องรอยที่สังเกตได้ ส่วนคำถามว่า ร่องรอยนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดจากอะไร หรือเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบบไหน ยังต้องใช้ evidence หลักฐานเพิ่มเติม ดังนั้นเราเริ่มจากการอ่านสิ่งที่พื้นผิวแสดง ไม่ใช่เขียนเรื่องราวลงไปบนพื้นผิวก่อน จาก surface to features to questions นี่คือการเปลี่ยนจากการดูภาพไปสู่การอ่านหลักฐาน เพราะถ้าเรารู้ว่าจะมองตรงไหน พื้นผิวสามารถสร้างคำถามที่มีคุณค่ามากขึ้นได้ if you know how to look ถ้าคุณรู้วิธีมอง Look first มองก่อน ถ้าเราจะอ่านหลักฐานจากพื้นผิว มีกฎข้อหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ Look first มองก่อน ก่อนที่จะบอกว่าฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบ1คืออะไร ให้เริ่มจากสิ่งที่เราเห็นจริงก่อน รูปร่างเป็นอย่างไร ขอบเขตอยู่ตรงไหน พื้นผิวเรียบหรือหยาบ ฟีเจอร์ต่อเนื่องหรือแยกออกจากกัน พบเพียงบริเวณเดียว หรือปรากฏหลายตำแหน่ง คำถามเหล่านี้คือ observation การสังเกต จากนั้นจึงค่อยเข้าสู่ interpretation การตีความ ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราสลับลำดับค่ะ ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่คิดว่าเป็นก่อน เรามีโอกาสมองภาพเพื่อหาสิ่งที่สนับสนุนความคิดนั้น แทนที่จะมองว่า evidence หลักฐานกำลังแสดงอะไรจริงๆ นี่คือเหตุผลที่สไลด์นี้จงใจแบ่งภาพออกเป็น2ช่วง ฝั่งแรกคือสิ่งที่สังเกต แต่อีกฝั่งยังคงว่าง เพราะ interpretation ยังมาไม่ถึง พื้นที่ว่างนั้นมีความหมายค่ะ มันเตือนเราว่า เราไม่จำเป็นต้องเติมคำตอบทันทีทุกครั้งที่เห็นสิ่งน่าสนใจ บางครั้งสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือ บันทึก observation ตั้งคำถาม แล้วรอ evidence เพิ่ม ดังนั้นลำดับคือ look มอง observe สังเกต record บันทึก ก่อน interpret ตีความ นี่คือ scientific discipline วินัยทางวิทยาศาสตร์ที่จะเดินต่อไปกับเราตลอดซีซั่น observation comes first การสังเกตต้องมาก่อน แต่การไม่รีบตีความ ยากขึ้นทันที เมื่อเราเห็นฟีเจอร์ หรือลักษณะเด่นที่สังเกตพบที่ดูคุ้นเคยค่ะ สมมุติว่าในภาพเราพบ หลุม รอยแตก หรือพื้นผิวหยาบ เราสามารถบรรยายสิ่งเหล่านี้ได้จาก morphology สันฐานวิทยา แต่คำถามคือ เรารู้หรือยังว่ามันเกิดจากอะไร คำตอบคือ ยังไม่จำเป็นต้องรู้ค่ะ เพราะ appearance ลักษณะที่ปรากฏ1แบบ สามารถมีคำอธิบายที่เป็นไปได้มากกว่า1แบบ รอยแตกที่เราเห็นคือ observation การสังเกต แต่สาเหตุของรอยแตกเป็นอีกคำถามหนึ่ง หลุมคือสิ่งที่เห็น แต่ origin ที่มาหรือสาเหตุของหลุมต้องใช้ evidence หลักฐานเพิ่มเติม นี่คือเหตุผลที่มาสเตอร์ใช้ประโยคว่า one appearance many possibilities และคำสั่งที่สำคัญที่สุดของสไลด์นี้คือ don't guess อย่าเพิ่งเดา ไม่ได้หมายความว่าเราห้ามตั้ง hypothesis ค่ะ การตั้งสมมุติฐานเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวน แต่ต้องแยกให้ชัดว่า อะไรคือ observation อะไรคือ possible explanation คำอธิบายที่เป็นไปได้ และอะไรคือสิ่งที่ evidence สนับสนุนจริง ถ้าเรายังมีเพียงรูปร่าง เราก็ควรรักษาเคลมข้อกล่าวอ้างให้อยู่ในระดับของรูปร่าง ไม่เพิ่ม origin ที่ภาพไม่ได้พิสูจน์ เพราะสิ่งที่ดูเหมือนกันอาจไม่ได้มีที่มาเหมือนกัน และสิ่งที่ดูแตกต่างก็ไม่ได้หมายความว่าต้องมี origin ต่างกันเสมอไป ดังนั้น appearance alone does not prove origin ลักษณะที่ปรากฏเพียงอย่างเดียวไม่สามารถพิสูจน์ที่มาได้
Context matters บริบทมีความสำคัญ แล้วถ้ารูปร่างเพียงอย่างเดียวยังไม่พอ เราต้องการอะไรเพิ่ม คำตอบคือ context บริบท สมมุติว่าเราพบฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบ ที่มีลักษณะคล้ายกันหลายบริเวณ นี่เป็น observation การสังเกตที่มีประโยชน์ค่ะ เราอาจเริ่มพูดได้ว่า มี pattern candidate รูปแบบที่ยังไม่ยืนยัน แต่การเห็น pattern ยังไม่เพียงพอที่จะอธิบาย pattern นั้น เรายังต้องถามว่าฟีเจอร์เหล่านี้อยู่บริเวณไหน พบซ้ำมากน้อยเพียงใด พื้นที่รอบข้างเป็นอย่างไร และมี evidence หลักฐาน ประเภทอื่นที่จะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เห็นได้หรือไม่ นี่คือเหตุผลที่ actual master จงใจให้หลายบริเวณที่ดูคล้ายกัน เชื่อมไปยังพื้นที่ว่าง แทน conclusion ข้อสรุป เพราะพื้นที่ว่างนั้นกำลังบอกว่า ยังมี evidence ที่ขาดอยู่ ในเอพิโซดถัดไป เราจะค่อยๆพบหลักฐานประเภทอื่น เช่น EDS และ Element Mapping แต่สไลด์นี้ยังไม่ต้องอธิบายเครื่องมือเหล่านั้นค่ะ สิ่งที่ต้องเข้าใจตอนนี้มีเพียงว่า Morphology สันฐานวิทยา เป็น evidence หนึ่งประเภท แต่ pattern ที่เห็นจาก Morphology ต้องการ context ก่อนการตีความ จาก observation pattern context แล้วจึงค่อยถามว่า เราต้องมี evidence อะไรเพิ่ม นี่คือสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้ pattern ที่น่าสนใจ กลายเป็น conclusion เร็วเกินไป เพราะ patterns require context see first understand later และนี่คือจุดที่เราสามารถรวมสิ่งที่เรียนรู้ทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ see first มองก่อน understand later เข้าใจภายหลัง SEM เปิดโลกที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ทำให้เราเห็น surface พื้นผิว texture เนื้อผิว micro features ลักษณะเด่นระดับจุลภาค และ morphology สันฐานวิทยา แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่ใช่ final answer คำตอบสุดท้าย มันคือจุดเริ่มต้นของ investigation การสืบสวน Actual slide จึงเริ่มจาก SEM inspired surface พื้นผิวที่ได้แรงบันดาลใจจากภาพ SEM แล้วค่อยเชื่อมเข้าสู่ workflow ขั้นตอนการทำงานอย่างง่าย observation การสังเกต แล้วด้านล่างคือ future analysis การวิเคราะห์ในขั้นต่อไป โดยยังไม่เปิดรายละเอียดของขั้นต่อๆไป เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การจำเครื่องมือจำนวนมากค่ะ แต่คือการจำลำดับของวิธีคิด เห็นก่อน สังเกตก่อน บันทึกก่อน ตั้งคำถาม แล้วจึงค่อยเพิ่ม evidence หลักฐานที่เหมาะสม นี่คือจุดที่ EPA01 เริ่มเชื่อมกับแนวคิดของ WARP อย่างแท้จริง WARP ไม่ได้เริ่มจากคำตอบ และไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เราเชื่อ มันเริ่มจาก observation เพราะ observation ที่ถูกต้องเปิดโอกาสให้ reasoning การให้เหตุผลที่ดีเกิดขึ้นภายหลัง แต่ถ้าเรารีบตีความตั้งแต่ภาพแรก สิ่งที่ตามมาอาจกลายเป็นการหา evidence เพื่อสนับสนุนสิ่งที่เราเชื่อไปแล้ว ดังนั้น SEM มีบทบาทสำคัญมาก ไม่ใช่เพราะมันตอบทุกคำถาม แต่เพราะมันเริ่มการสืบสวนจาก surface observation future analysis นี่คือฐานที่เราจะสร้าง evidence layers ชั้นของหลักฐานต่อไป เพราะ SEM starts the investigation SEM คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวน Seeing is not knowing การมองเห็นไม่ใช่การรู้ ตอนนี้ SEM เปิดรายละเอียดของพื้นผิวให้เราเห็นมากขึ้นแล้วค่ะ เราเห็น texture เห็นหลุม เห็นรอย เห็นโครงสร้างขนาดเล็ก และเห็น morphology ที่ตาเปล่าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แต่ตรงนี้มีสิ่งสำคัญมากที่เราต้องหยุดและจำไว้ Seeing is not knowing การมองเห็นไม่ใช่การรู้
การที่เราเห็นฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบหนึ่งอย่างชัดเจนไม่ได้หมายความว่าเรารู้แล้วว่าฟีเจอร์นั้นคืออะไรและยิ่งไม่ได้หมายความว่าเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสมมุติเราเห็นรอยแตกสิ่งที่เราพูดได้ก่อนคือมีรอยแตกปรากฏอยู่แต่สาเหตุของรอยแตกนั้นเป็นอีกคำถามหนึ่งถ้าเราเห็นหลุมเราบันทึก morphology สันฐานวิทยาของหลุมได้แต่ยังไม่ควรเติมกระบวนการที่สร้างมันขึ้นมาโดยไม่มี evidence หลักฐานเพิ่มเติมนี่คือเส้นแบ่งระหว่าง observation การสังเกตกับ interpretation การตีความและเป็นเส้นแบ่งที่เราจะใช้ตลอดทั้งซีซั่น SEM ทำให้สิ่งที่เคยมองไม่เห็นกลายเป็นสิ่งที่สังเกตได้แต่มันไม่ได้เปลี่ยนทุกสิ่งที่เห็นให้กลายเป็นสิ่งที่เราเข้าใจแล้วโดยอัตโนมัติดังนั้นยิ่งภาพมีรายละเอียดมากเรายิ่งต้องมีวินัยในการแยกว่าเราเห็นอะไรกับเราคิดว่าสิ่งนั้นหมายความว่าอะไรเพราะ seeing does not equal understanding การมองเห็นไม่เท่ากับความเข้าใจ ask why ตั้งคำถามว่าทำไมและเมื่อเราเห็นสิ่งที่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่ควรเกิดขึ้นต่อไม่ใช่การรีบตอบค่ะแต่คือ ask why ตั้งคำถามว่าทำไมลองมองพื้นผิวระดับไมโครอีกครั้งถ้ามีบริเวณหนึ่งแตกต่างจากพื้นที่รอบข้างเราสามารถถามว่าทำไมตรงนี้จึงแตกต่างถ้ามี structure โครงสร้างหนึ่งปรากฏซ้ำทำไมมันจึงกลับมาถ้ามีรอยหรือหลุมเฉพาะบางพื้นที่ทำไมมันจึงอยู่ตรงนั้นแต่คำว่าทำไมในการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราเดาคำตอบอะไรก็ได้ค่ะมันทำหน้าที่สร้าง question คำถามที่เราจะต้องนำ evidence หลักฐานมาทดสอบต่อนี่คือเหตุผลที่รายละเอียดใหม่แต่ละอย่างมีคุณค่าแม้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบ 1. สามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่เพียงมองเห็นไปเป็น research question คำถามเชิงวิจัยและเมื่อคำถามดีขึ้นเราก็เริ่มรู้ว่าต้องหา evidence แบบไหนเพิ่มดังนั้น scientific curiosity ความอยากรู้เชิงวิทยาศาสตร์ไม่ใช่การรีบอธิบายทุกอย่างที่เห็นมันคือการฝึกถามว่าอะไรคือ observation การสังเกตอะไรยังไม่รู้และเราต้องตรวจอะไรต่อจึงจะแยกคำอธิบายที่เป็นไปได้ออกจากกันจาก detail question investigation การสืบสวนนี่คือวิธีที่ observation เริ่มขับเคลื่อนการสืบสวนเพราะรายละเอียดที่ดีไม่ได้เพียงให้ข้อมูลมันสร้างคำถาม details create questions รายละเอียดคือจุดกำเนิดของคำถาม One piece of the puzzle จิ๊กซอว์เพียงหนึ่งชิ้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า morphology สันฐานวิทยามีคุณค่าในฐานะ evidence หลักฐานแต่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งค่ะ morphology เป็นหลักฐานหนึ่งประเภทไม่ใช่หลักฐานทั้งหมด Actual Slide จึงวางภาพ SEM ไว้เพียงส่วนหนึ่งของหน้าจอขณะที่อีก2พื้นที่ยังคงว่างอยู่ภาพนี้ต้องการบอกว่าเรายังขาดบางอย่าง SEM สามารถช่วยให้เราสังเกตพื้นผิวเห็น texture เห็น micro features ลักษณะเด่นระดับจุลภาคและเปรียบเทียบ morphology ของบริเวณต่างๆแต่เมื่อคำถามเปลี่ยนจากมันมีรูปร่างอย่างไรไปเป็นบริเวณนี้ประกอบด้วยอะไรทำไมพื้นที่หนึ่งจึงต่างจากอีกพื้นที่หรือสิ่งที่เห็นสัมพันธ์กับ evidence ประเภทอื่นอย่างไร morphology เพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอนี่คือเหตุผลที่มาสเตอร์เรียกมันว่า one piece of the puzzle ชิ้นส่วนนี้สำคัญค่ะเพราะถ้าเราไม่มี observation การสังเกตที่ดีตั้งแต่ต้นเราก็อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรตรวจอะไรต่อ
แต่ในเวลาเดียวกันเราต้องไม่ทำให้ evidence ชิ้นเดียวทำหน้าที่แทนหลักฐานทั้งหมดดังนั้นจาก SEM เราจะยังไม่กระโดดไป conclusion เราจะถามว่าหลักฐานอะไรยังขาดอยู่และเอพิโซดต่อๆไปจะค่อยๆเติมพื้นที่ว่างเหล่านั้นจาก morphology question more evidence เพราะ morphology is one evidence source สันฐานวิทยาเป็นเพียงแหล่งหลักฐานหนึ่งเดียวเท่านั้นและตอนนี้เราสามารถวางหลักข้อแรกของ WARP ได้แล้วค่ะ มันไม่ได้เริ่มจาก interpretation ไม่ได้เริ่มจาก conclusion และไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เราอยากให้วัตถุเป็น มันเริ่มจาก observe first สังเกตก่อน actual slide แสดง workflow ขั้นตอนการทำงานที่ยาวกว่านั้น observation จากนั้นในอนาคตจะมี analysis reasoning และ interpretation แต่ตอนนี้มีเพียงคำแรกที่ถูกเน้น observation เพราะถ้าจุดเริ่มต้นนี้ผิดขั้นตอนที่ตามมาก็สามารถผิดทิศได้ทั้งหมดถ้าเราเห็นฟีเจอร์ลักษณะเด่นที่สังเกตพบแล้วรีบตั้งชื่อ reasoning ที่ตามมาอาจกลายเป็นการหาหลักฐานเพื่อสนับสนุนชื่อที่เราเลือกไปแล้วถ้าเราเห็นแพทเทิร์นรูปแบบแล้วรีบอธิบาย origin เราอาจมองข้ามคำอธิบายอื่นดังนั้น WARP จึงเริ่มจากสิ่งที่เรียบง่ายมากมองบันทึกเปรียบเทียบและถามก่อนจะอธิบายนี่คือเหตุผลที่ observation ไม่ใช่เพียงขั้นตอนแรกในเชิงลำดับค่ะมันคือ foundation รากฐานที่ขั้นตอนอื่นต้องสร้างอยู่ด้านบนจาก observation เราจะค่อยๆเพิ่ม evidence หลักฐานเพิ่ม analysis เพิ่ม reasoning แล้วจึงเข้าสู่ interpretation เมื่อข้อมูลพร้อมแต่ทุกอย่างต้องสามารถย้อนกลับมาถามได้เสมอว่าเราเห็นอะไรจริงเพราะ observation is the foundation การสังเกตคือรากฐานของทุกขั้นตอนที่ตามมา How does SEM work? SEM ทำงานอย่างไร และตอนนี้เราเดินมาถึงจุดสุดท้ายของ EP A01 แล้วค่ะเราเริ่มจากโลกที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเรียนรู้เรื่อง resolution ความละเอียดรู้จัก SEM เห็น surface พื้นผิว texture เนื้อผิว micro features ลักษณะเด่นระดับจุลภาคและเริ่มเข้าใจว่า morphology สันฐานวิทยาสามารถเป็น evidence หลักฐานได้แต่ตลอดทั้งเอพิโซดเรายังจงใจไม่ได้ตอบคำถามหนึ่งอย่างละเอียด SEM ทำทั้งหมดนี้ได้อย่างไรภาพที่เราเห็นเกิดขึ้นได้อย่างไรลำอิเล็กตรอนทำอะไรกับพื้นผิวเมื่ออิเล็กตรอนเข้าสู่ตัวอย่างเกิดอะไรขึ้นและสิกนัลสัญญาณที่กลับออกมาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นภาพที่เราเห็นบนหน้าจอได้อย่างไรนี่คือเหตุผลที่ภาพพื้นผิวในสไลด์นี้ค่อยๆจางลงแล้วสิ่งที่เข้ามาแทนคือลำอิเล็กตรอนกำลังมุ่งเข้าสู่ตัวอย่างแต่เราจะหยุดตรงนี้ก่อนค่ะเพราะ EP A01 มีหน้าที่ตอบคำถามว่า SEM สามารถเปิดอะไรให้เราเห็นส่วนคำถามต่อไปคือมันมองเห็นสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรจาก observation การสังเกตตอนนี้เราจะเดินเข้าสู่ mechanism กลไกการทำงานและเมื่อเราเข้าใจ mechanism มากขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจด้วยว่าภาพ SEM มีความหมายอะไรและมีข้อจำกัดอะไรดังนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งหาคำตอบเก็บคำถามนี้ไว้ก่อน How does SEM work? SEM ทำงานอย่างไรเพราะ understanding requires mechanism ความเข้าใจต้องอาศัยกลไกการทำงานประกอบขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับโลกของวิทยาศาสตร์พระเครื่องค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป
กับการค้นหาคำตอบจากหลักฐานด้วย SEM และ AI หากไม่อยากพลาดการเดินทางครั้งต่อไป อย่าลืมกด subscribe ช่อง Ancient Amulet Analysis เมื่อวิทยาศาสตร์พบกับศรัทธาแล้วพบกันใหม่ค่ะ